เดี๋ยวบอกก่อนเพื่อนเราถ้าจะไปเยี่ยมต้องรู้โค้ดฉีดโบท็อกซ์ที่ตาแก้ไม่ได้เลยทีนี้เอาวะมันต้องทำได้ต่อสู้กับตัวเองเหมือนมีตัวดีตัวร้ายอยู่ในหัวเราพูดกับตัวเองอดทนเดี๋ยวมันจะผ่านไปต้องบอกก่อนว่าการนอนโรงพยาบาลแบบรักษาจิตเวชมันแตกต่างจากการที่เราป่วยเป็นไข้หวัดท้องเสียหรือว่าไม่สบายแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะเวลาที่เข้าไปนอนที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้เราใช้โทรศัพท์นะคะเราต้องเอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยไปฝากกับคุณพยาบาลเอาไว้เนาะแล้วถ้าเราอยากจะติดต่อกับครอบครัวก็ต้องขออนุญาตคุณหมอคุณพยาบาลอะไรเพื่อที่จะติดต่อแล้วก็เวลาที่เราจะอาบน้ำพวกของต่างๆที่เราเอาไปโรงพยาบาลอ่ะเราจะต้องไปฝากคุณพยาบาลไว้นะคะเวลาเราจะใช้เราก็จะต้องไปเบิกออกมาทุกวันแล้วก็ใช้เสร็จก็เอาไปคืนแบบนี้นะคะด้วยความที่เขาก็ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยของตัวเรานั่นแหละเผื่อบางคนเป็นหนักๆเราก็อาจจะคิดสั้นได้เพราะตอนกลางคืนเนี่ยเวลานอนนะคะเราจะมีห้องส่วนตัวนอนนะคะแล้วก็นอนในห้องแต่ว่าประตูห้องเราจะไม่ปิดนะคะเราจะเปิดเอาไว้แล้วก็จะมีเป็นพยาบาลบุรุษพยาบาลเขาจะนั่งอยู่หน้าห้องแล้วก็คอยโจทย์บันทึกตลอดเขาจะไม่นอนว่าเราอะนอนตอนกี่โมงทำอะไรอยู่นะจุดนี้เป็นยังไงบ้างมันไม่มีอิสระนะพอกลางวันพอเราตื่นมาเราก็จะต้องไปเรียนไปเข้าคลาสต่างๆนะคะไปทำขนมไปเข้าคลาสการฝึกการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นให้ได้ในสังคมนี้มันก็จะมีเพื่อนร่วมคลาสด้วยแล้วก็เราจะมาคุยกันว่าถ้าเกิดเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันจะเป็นยังไงเราจะแก้ไขปัญหายังไงแต่ละคนเคยพบเจออะไรมาบ้างแล้วแบบเราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงก็จะแชร์กันตอนนั้นมันก็สนุกนะคะเพราะว่ามันก็มีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีออกกำลังกายเล่นโยคะด้วยนะแล้วก็ผ่านมันไปได้5 วัน 5 คืนในโรงพยาบาลเนาะเดี๋ยวบอกก่อนมันไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถไปเยี่ยมเราได้นะคะถ้าเกิดเพื่อนเราถ้าจะไปเยี่ยมได้เนี่ยจะต้องรู้โค้ดในการเยี่ยมเรานะคะครอบครัวเราเนี่ยเขาจะตั้งโค้ดมาคำนึงเนาะแล้วก็เขาจะไปบอกกับคนที่เขาอนุญาตให้มาเยี่ยมเราได้ว่าโค้ดนั้นมันคืออะไรถ้าเขาไม่รู้โค้ดเขาก็จะไม่สามารถเข้ามาเยี่ยมเราได้นะคะถ้าบอกชื่อนามสกุลเนี่ยคือเยี่ยมไม่ได้นะคะอันนี้ก็เราไม่รู้นะแต่ว่าโรงพยาบาลที่เราอยู่นะมันเป็นแบบนั้นนะคะอยู่ไปได้5 วันก็ออกมาค่ะชีวิตก็โอเคแบบว่าดีขึ้นตอนนั้นยาก็ลงตัวพอไม่ลงตัวหรอกแต่มันก็ดีขึ้นเราก็หายสวิงไปเยอะแล้วคุณหมอก็ปรับยาไปออกมาอยู่ข้างนอกที่บ้านใช่ไหมคะแต่ว่าก็ยังจะต้องไปหาหมอทุก2 อาทิตย์นะคะตอนแรกต้องไปพบนักจิตวิทยาเพื่อเขาจะแนะนำว่าเราจะอยู่บนโลกนี้ยังไงให้มันมีความสุขคือตอนนั้นหานักจิตวิทยาเนี่ยอาทิตย์ละครั้งเลยแล้วก็หาคุณหมอเนี่ย2 อาทิตย์ครั้งนะคะแต่นักจิตวิทยาเนี่ยเขาจะแนะนำเราว่าทำแบบไหนคือเขาจะพูดคุยแนะนำบางทีก็วาดรูปกันเขาจะสังเกตตัวเราว่าอย่างเราเนี่ยเราควรจะทำแบบไหนตอนนั้นพอคุยกันเนี่ยเขาก็เห็นเราแล้วล่ะว่าเราชอบแต่งตัวเนาะเราชอบแต่งหน้าแต่จะบอกว่าเราไม่ได้แต่งตัวแต่งหน้าทุกวันนะเวลาเราซึมเศร้าเนี่ยเราโทรมมากเพราะว่าเราไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรนะคะแต่เขาก็แนะนำว่าเวลาที่เรารู้สึกเศร้าในชีวิตหรือว่ารู้สึกแย่ๆอะไรก็ตามบังคับตัวเองหน่อยฝืนตัวเองหน่อยตื่นเช้ามานะถ้าเรารู้สึกแย่รู้ว่าวันนี้เราแย่นะเราแต่งหน้าเลยค่ะแล้วก็แต่งตัวสวยๆเพราะว่าเราชอบแบบนั้นใช่ไหมคะทำเลยแม้กระทั่งว่าเราไม่อยากทำเราก็ทำแล้วเราก็ลองทำจริงๆนะแบบว่าตื่นเช้ามาไม่ได้ไปไหนเลยแต่เราก็แต่งหน้าแต่งตัวเปลี่ยนไปจากเดิมอะค่ะคือไม่ได้ทำอะไรที่มันซ้ำเดิมคือเขาก็แนะนำว่าไม่ควรจะใช้ชีวิตให้มันแบบซ้ำๆเดิมทุกวันอะเราก็ควรจะหาอะไรที่มันแปลกใหม่ในชีวิตทำโดยที่มันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนหรือว่าอะไรที่มันสุดโต่งจนเกินไปอย่างเช่นออกกำลังกายแบบเนี้ยควรทำนะคะทุกคนก็ควรจะออกกำลังกายมันจะช่วยรักษาระดับภาวะอารมณ์ของเราให้มันคงที่นะคะแล้วก็การฮีลตัวเองเนี่ยมันมีหลายอย่างมากๆการอดนอนเนี่ยสำคัญมากนะคะคุณหมอจะพูดตลอดนะว่าห้ามอดนอนนะคะคนที่อดนอนเนี่ยมันไม่ดีเลยกับการควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะถ้าวันไหนเราเหนื่อยเกินไปเราจะคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คือร่างกายกับจิตใจมันสัมพันธ์กันนะคะถ้าอยากจะคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ต้องห้ามอดนอนนะคะต้องนอนให้เพียงพอบางครั้งเนี่ยถ้าเรามีความเจ็บป่วยในร่างกายใดๆมันก็จะส่งผลต่ออารมณ์เรามากๆเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เนี่ยเราต้องดูแลร่างกายเราให้ดีด้วยมันสัมพันธ์กันมากๆนะคะตอนนั้นเนี่ยแล้วก็รักษาไบโพล่าผ่านไป
6 ปีครึ่งก็คือปัจจุบันนี้นะคะถามว่าแล้วทำไมยังจะต้องกินยาอยู่แล้วรักษาไม่หายหรอคือของคนอื่นอ่ะมันน่าจะเป็นรักษาหายนะคะแต่ว่าของเราอ่ะคือคุณหมอแจ้งว่ามันไม่ได้เป็นเพราะว่าเราเป็นเองอ่ะมันเป็นเพราะว่าเราได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองเพราะฉะนั้นเราควรจะรักษาต่อเนื่องไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าเรามีปัญหาทางด้านสมองเราไม่เหมือนคนอื่นเขาซึ่งเราก็ยินดีค่ะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเดือดร้อนอะไรกับชีวิตเราในการรักษาเพราะว่ายาที่กินมันก็ไม่ได้จำนวนเยอะแล้วคือทางที่ดีเราก็ต้องดูแลรักษาอารมณ์ตัวเองด้วยให้มันไม่ต้องทานยาเยอะๆมันมีจุดเปลี่ยนนะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะลดยาคือมันมีวันหนึ่งเราเกิดอาการที่ว่าตากระพริบไม่หยุดนะคะหลังจากทานยารักษาแบบไปได้ประมาณ4 ปีเราก็เกิดภาวะหนึ่งที่แบบเราเครียดมากนะจุดนั้นก็คือเกิดโรคติกส์ขึ้นมาโรคติกส์เนี่ยมันก็คือภาวะที่ตาของเราเนี่ยกระพริบไม่หยุดนะคะมันกระพริบแบบถี่มากแบบทุกวินาทีเลยจริงๆทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้คือไม่สามารถขับรถได้เลยเพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแน่นอนเรากระพริบตลอดเวลาเลยอ่ะซึ่งคนรอบข้างทักหมดเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราเครียดมากเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ในชีวิตจริงๆนะคะทีเนี้ยเราจะต้องคุยกับคุณหมอละเพราะว่าเราจะต้องหาหมอตลอดใช่ไหมคะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยเราก็จะต้องเล่าให้คุณหมอฟังว่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นอะไรเราเครียดเรื่องอะไรเรามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเนาะจิตแพทย์บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแบบไปหาคุณหมอสมองไหมแล้วก็เดี๋ยวรักษาควบคู่ไปจิตแพทย์ก็แนะนำว่ามันก็อาจจะเป็นเพราะยาตัวนี้ก็ได้นะแล้วพอไปหาคุณหมอสมองเนี่ยเพื่อที่เช็คว่าเกิดอะไรที่มันผิดปกติกับในสมองเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะก็ไม่มีก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะ side effect ของยาตัวหนึ่งเนี่ยแหละทุกอย่างเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะยาไบโพล่าหรือว่ายาจิตเวชเนี่ยเราจะต้องปรึกษาจิตแพทย์ตลอดเวลาเนาะเราลดเองไม่ได้หยุดเองไม่ได้นะคะมันเป็นอันตรายมันอาจจะเกิดผลเสียไปเลยถ้าเราหยุดยาเนี่ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์กับเรานะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ค่อยๆลดแล้วหยุดไปเลยโดยที่จิตแพทย์ไม่ได้บอกเราให้ทำแบบนั้นมันอาจจะเกิดอารมณ์เหวี่ยงถ้าเราหยุดยาไปแล้วกลับไปทานใหม่มันก็จะมีการดื้อยาด้วยนะคะทีนี้เราไปกลับรักษาแบบเริ่มใหม่มันไม่คุ้มกันเลยเนาะตอนนั้นน่ะปรึกษาคุณหมอแล้วก็ลดยาแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นยาต้านเศร้านะคะพอลดยาไปได้อาทิตย์นึงอะเราก็ทนไม่ได้มันก็ร้องไห้แบบเยอะมากเราก็เลยทนไม่ไหวอะก็กลับไปกินอีกเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะยาตัวนั้นหรือเปล่าพอกินไม่ได้อาทิตย์นึงมันไม่ได้ดีขึ้นกับการกระพริบตานะคะก็กลับไปกินอีกเราก็บอกว่าไม่ได้เป็นเพราะยาหรอกไม่เห็นดีเลยเพราะเราทนไม่ได้กับอารมณ์ของเราที่มันซึมเศร้ามากๆกลับไปกินยาแก้ไม่ได้เลยทีนี้ก็เลยยังกระพริบตาอยู่ก็เลยแก้ปัญหาด้วยจิตแพทย์เนี่ยก็บอกว่าถ้างั้นก็ฉีดโบท็อกซ์ที่ตาแล้วกันแต่ไม่ได้ฉีดเพื่อความสวยงามเนาะฉีดที่รอบๆดวงตาเพื่อให้กล้ามเนื้อตาไม่ทำงานนะคะให้มันไม่กระพริบตาให้กระพริบตาน้อยลงอ่ะซึ่งมันก็ช่วยได้ตอนนั้นน่ะรักษาด้วยการฉีดโบท็อกซ์ที่ตาเนี่ยอยู่เกือบปีเลยนะคะแล้วก็คือตอนหลังอ่ะมันเหมือนกับว่ามันต้องฉีดเยอะขึ้นโดสเยอะขึ้นแล้วก็มันเอาไม่อยู่อะค่ะเดือนหนึ่งก็ฉีดเยอะอะไรเงี้ยแล้วมันก็เปลืองมากด้วยแล้วเราก็แบบตาก็ตกมันไม่โอเคอะไรเงี้ยเฮ้ยแบบกุ้มใจทำไงดีคุณหมอสมองบอกว่าถ้างั้นลองหยุดยาอีกรอบไหมแต่คือหยุดเราต้องอดทนเพราะว่าอาทิตย์นึงอะมันไม่ได้นะยามันยังอยู่ในกระแสเลือดเราใช่ไหมคะถ้าเราอยากจะให้ยามันหายไปจริงๆเราต้องอดทนให้ได้3 เดือนเนาะตอนนั้นอะมันเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะคะเหมือนกับว่าเราก็มันเหมือนใจเราต้องสู้อะคือมันเครียดมากนะเอาวะไม่ว่าจะซึมเศร้าร้องไห้แค่ไหนต้องอดทนเราต้องผ่านมันไปให้ได้เนาะเราแบบเอาวะมันต้องทำได้ก็เลยคุยกับจิตแพทย์ว่าโอเคเราจะค่อยๆลดก่อนแล้วก็หยุดไปได้3 เดือน2 อาทิตย์แรกเนี่ยทรมานมากร้องไห้แบบอารมณ์เหวี่ยงแบบว่าจิตตกไม่โอเคเลยอะแบบต่อสู้กับตัวเองเหมือนมีตัวดีตัวร้ายอยู่ในหัวมันแบบปวดมันอารมณ์มันแบบเหวี่ยงมากจนเราเหนื่อยมากนะแต่ว่าเราก็จะพูดกับตัวเองเฮ้ยไม่ได้แม่งแบบกลับไปกินยาไม่ได้แบบอดทนแต่ยาตัวอื่นเรายังกินนะคะเราแบบอดทนเดี๋ยวมันจะผ่านไปเราพูดกับตัวเองว่าแบบมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเรานะมันอารมณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะเราเพิ่งจะหยุดยานะเราต้องอดทนเราต้องผ่านมันไปให้ได้มันอยู่ที่ใจเรานะก็ทนไปแบบนั้นแหละพอผ่านไปได้แบบเดือนนึงอะมันก็ดีขึ้นเลยค่ะคือเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเศร้าแล้วอะแบบมันก็เหมือนกับร่างกายเราก็ชินแล้วพอทนไปได้3 เดือนคือแบบตาเลิกกระพริบหายขาดเลยก็คือสรุปเป็น side effect ของยาตัวนั้นจริงๆนะคะมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเราสามารถเอาชนะโรคนี้ได้ด้วยจิตใจของตัวเราเองนะคะนี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดยานะเราก็ยังกินยาอยู่แต่ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนไม่ต้องกินยาเยอะขนาดนั้นนะด้วยความเข้มแข็งของจิตใจเราเองนะคะเราก็ยังแต่งตัวสวยทุกวันเวลาที่เรารู้สึกแย่เราต้องสังเกตอารมณ์ตัวเองในทุกๆวันนะคะได้เรานอนแค่วันละ
3-4 ชั่วโมงเองตื่นเต้นตลอดเวลามันทรมานคือเข้าใจเลยว่ามันยากมากอยู่ร่วมกับผู้ป่วยเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองอะดูคนอื่นเขาที่เขาหนักกว่าเราตั้งเยอะไม่ชอบเลยอะก็คนเรามันไม่เหมือนกันอยากไปตำหนิผู้ป่วยให้เขาเห็นดีกว่าว่าเรารักเขาทุกคนเจ็บเหมือนกันหมดเนาะมันต้องเจ็บมาก่อนแหละกว่าเราจะแข็งแกร่งนะคะ